ก็อยากจะขอบคุณเบนนะคะในวันที่ปอล้มในวันที่คุณพ่อป่วยยังมีเบนอยู่ข้างๆพาคุณพ่อไปหาหมออยู่ตลอดรักคุณพ่อมากเบนก็รักครอบครัวไม่ปอเหมือนกันขอบคุณมากๆนะคะในวันนี้ที่รอกับเมนปอก็มาถึงแล้วก็ให้เป็นกำลังใจดูแลซึ่งกันและกันมีปัญหาอุปสรรคข้างหน้าก็ให้สู้ไปด้วยกันไม่ว่าจะหนักหรือจะเบาก็ขอให้อยู่เคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไปผู้บ่าวสาวของเราวันนี้นะครับคือน้องแมงปอและน้องเบนซ์เนี่ยคงได้ครองรักกันอย่างมั่นคงยั่งยืนประสบแต่ความสำเร็จมีความเข้มแข็งมีครอบครัวที่อบอุ่นและมีทายาทให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ชื่นใจและพวกเราทุกคนพร้อมส่งความปรารถนาดีให้กับทั้งสองด้วยความเต็มใจและด้วยความยินดียิ่งครับใช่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 ความรักจะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงครอบครัวความรักจะเป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวนั้นเดินไปข้างหน้าความรักจะทำให้สิ่งทุกอย่างนั้นผ่านอุปสรรคทั้งหมดและด้วยความรักของคนทั้งสองขอรักนี้ดำรงคงอยู่และอบอุ้มครอบครัวของน้องแมงปอและน้องเบนนั้นให้ข้ามผ่านอุปสรรคทั้งหลายทั้งมวลและคงความสดชื่นสว่างเช่นนี้ตลอดไปนะครับขอให้แต่มีความสุขมีทายาทและเป็นครอบครัวตัวอย่างของคนไทยต่อไปครับใช่ใช่ใช่ขอให้แมงปอและเบนซ์มีความสุขมากๆนะมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะคะมีความสุขในชีวิตคู่ก็ขอให้มีลูกออกมาน่ารักดีใจกับแมงปอด้วยค่ะมีความสุขนะคะมีเบบี้ที่น่ารักนะคะยินดีกับแมงปอกับเบนซ์ด้วยนะคะมีความสุขมากๆนะคะขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะคะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะรักกันนานๆนะคะขอให้แมงปอได้เป็นส.ส.ให้ได้ดั่งใจคุณพ่อสักครั้งหนึ่งก็ขอให้รักกันตลอดไปถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เลือกนะคะ Congratulations จากพวกเราทวช6/1ค่ะNot afraid of losing what I've found. If all the falling pieces hit the ground, I see it in your eyes, my lover and my bride. Our love's a steady tide.So soft and strong, my husband all alone. Our love's a steady song. And I lay down everything, every part of me. I'm yours. Oh.Through everything, here we stand, hand in hand, I'm yours. ผมขอขอบคุณที่แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านเสียสละเวลาอันมีค่าเพื่อมาร่วมงานฉลองมงคลสมรสของลูกแมงปอกับลูกเบนซ์นะครับกราบขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเขาก็รู้จักกันมา10กว่าปีอย่างเพื่อนพัฒนามาเป็นแฟนผมเชื่อว่า10กว่าปีที่เขาเรียนรู้กันมันคงเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตคู่เบนเหมือนลูกชายผมป่วยเขาเป็นผู้ที่ดูแลผมตลอดดูแลครอบครัวเรามาช่วยแมงปอสารฝันมาช่วยดูแลครอบครัวเราเพราะครอบครัวเรามีแต่ลูกสาวกราบขออภัยนะครับถ้าหาก
ขาดตกบกพร่องท้ายสุดก็ขอกราบขอพระคุณท่านประธานในพิธีท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านสนธิรัตน์ท่านผู้ว่าท่านนายกแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยหัวใจและด้วยความเคารพอย่างสูงกราบขอบพระคุณครับดีใจมากๆค่ะแล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนเสมออยู่ข้างๆเพื่อนตลอดไปรอดูทายาทตัวน้อยๆเร็วๆรักเพื่อนค่ะขอบคุณคุณพ่อสุพลฟองงามคุณแม่สายฝนฟองงามที่ให้เบ้นเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่และสุดท้ายขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานฉลองมงคลสมรสของเบ้นและแมงปอในวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ